สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Love นะคะสำหรับวันนี้นะคะนกก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูก Radish Microgreen กันค่ะก่อนที่เราจะปลูกเรามาดูประโยชน์ของ Radish Microgreen กันก่อนนะคะ Radish Microgreen เป็นสารอาหารที่มีวิตามิน E C A แคลเซียมธาตุเหล็กและโฟเลตในระดับสูงมากๆค่ะและยังมีวิตามิน B รวมเกือบครบทุกชนิดเลยนะคะโดยเฉพาะวิตามิน B3 และ B9 จะสูงมากเป็นพิเศษค่ะซึ่งจะช่วยในกระบวนการสร้างเม็ดเลือดแดงลดความดันและช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นเนื่องจาก Radish Microgreen มีวิตามิน E และ C ที่สูงจะช่วยให้ผิวและเส้นผมของเรามีสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ Radish Microgreen ที่นกปลูกนอกจากจะมีสีเขียวแล้วก็ยังมีสีม่วงด้วยค่ะพลังของอาหารสีม่วงนะคะจะมีสารแอนโทไซยานินที่มีในเฉพาะผักผลไม้ที่มีสีม่วงแดงและน้ำเงินเท่านั้นค่ะประโยชน์ของสารแอนโทไซยานินนะคะจะมีคุณสมบัติในการช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตาต้านมะเร็งและลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ค่ะประโยชน์ของ Radish Microgreen เยอะมากๆเพื่อนๆลองปลูกทานกันนะคะ Radish Microgreen ที่นกจะปลูกนะคะจะมีสีเขียวและสีม่วงค่ะสำหรับการปลูกนะคะเราจะแช่หรือไม่แช่เมล็ดก็ได้ค่ะแต่วันนี้นกจะแชร์วิธีการปลูกแบบแช่เมล็ดนะคะก่อนอื่นนกจะนำเมล็ดโรยบนถาดเพื่อกะปริมาณจำนวนเมล็ดก่อนแช่น้ำค่ะให้เราโรยไม่ต้องเต็มพื้นที่ถาดนะคะเหลือพื้นที่ไว้สัก 30-40% ค่ะเพราะเมื่อเราแช่เมล็ดแล้วเนี่ยเมล็ดจะมีการพองและขยายตัวประมาณ1 เท่าค่ะสำหรับการแช่เมล็ดนะคะเราจะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงพอค่ะเราต้องอย่าแช่นานจนเกินไปนะคะเพราะจะทำให้เมล็ดขยายตัวมากไปและแตกเป็น2 ซีกได้ค่ะจากนั้นนะคะเมื่อเราแช่เมล็ดจนครบ 6-8 ชั่วโมงแล้วให้เทน้ำออกนะคะแล้วนำเมล็ดมาวางไว้บนกระดาษทิชชู่ค่ะสำหรับกระดาษทิชชู่นะคะนกแนะนำให้ใช้กระดาษทิชชู่แบบซับน้ำมันทอดค่ะเพราะกระดาษทิชชู่ชนิดนี้นะคะจะมีแผ่นที่ใหญ่และหนาไม่ขาดง่ายค่ะจากนั้นนะคะให้เราห่อเพื่อบ่มเมล็ดทิ้งไว้1 วันค่ะเข้าสู่วันที่2นะคะบางเมล็ดนะคะจะเริ่มมีรากงอกออกมาแล้วค่ะจากนั้นนะคะให้เราใส่ดินลงในภาชนะปลูกในปริมาณที่เวลาเรากดดินจะสูงประมาณครึ่งถาดค่ะเวลาเรากดดินนะคะเราอย่ากดดินให้แน่นจนเกินไปค่ะเมื่อหน้าดินเรียบเสมอกันดีแล้วให้เรานำเมล็ดมาโรยเหมือนเดิมนะคะอย่าให้เมล็ดทับกันค่ะจากนั้นนะคะเราก็ใช้ฟอกกี้พ่นน้ำให้พอชุ่มค่ะแล้วให้เราซ้อนถาดนะคะสำหรับ Radish Microgreen นะคะนกแนะนำไม่ให้ซ้อนถาดเกิน3 ถาดค่ะเพราะเวลาโตก้าน Radish จะแข็งแรงและสูงเร็วมากค่ะอาจจะดันให้ถาดล้มได้เข้าสู่วันที่3แล้วนะคะก่อนยกถาดเรียงเพื่อลดน้ำนะคะนกจะเช็ดเปลือกเมล็ดที่ติดมากับก้นถาดออกให้หมดก่อนค่ะเพื่อลดการเกิดเชื้อราจากนั้นเราก็รดน้ำให้พอชุ่มค่ะแล้วนำมาซ้อนทับอย่าลืมวัตถุที่มีน้ำหนักไว้ด้านบนเสมอนะคะ
สำหรับวันที่ 4 Radish Microgreen จะสูงเร็วมากๆค่ะครั้งนี้เราจะไม่ใช้ผ้าคลุมนะคะเพราะ Radish มีความสูงที่สามารถพาไปเจอแสงได้ทันทีค่ะวันนี้นกจะไม่ใช้ฟ็อกกี้พ่นน้ำแล้วนะคะแต่จะใช้บัวรดน้ำแทนค่ะจากนั้นให้พาไปเจอแสงนะคะจะเป็นแสงช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายก็ได้ค่ะวันนี้เป็นวันที่ 5 ของการปลูก Radish Microgreen นะคะก้านของ Radish Microgreen จะมีการยืดและสูงมากขึ้นค่ะการรดน้ำนกจะรดแค่เพียงวันละครั้งค่ะถ้าเราเห็นก้านเอียงมากเกินไปไม่ต้องกังวลนะคะให้เรากลับด้านอีกฝั่งเพื่อให้ต้นโน้มหาแสงต้นของ Radish Microgreen ก็จะตรงขึ้นเองค่ะวันนี้เข้าสู่วันที่ 6 แล้วนะคะเราจะสังเกตได้ว่า Radish Microgreen มีใบที่ใหญ่ขึ้นและดูฟูแน่นเต็มถาดเลยค่ะจากนั้นเราก็รดน้ำแค่เพียงวันละครั้งพอค่ะเข้าสู่วันที่ 7 วันนี้นกจะตัดเก็บ Radish Microgreen กันค่ะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะสามารถปล่อยให้โตได้ถึง 9-10 วันเลยค่ะแล้วค่อยตัดเก็บก็ได้ค่ะเวลาตัดนะคะเราพยายามตัดให้ชิดโคนต้นให้มากที่สุดค่ะจากนั้นนะคะให้เรานำไปล้างน้ำประมาณ 2-3 รอบค่ะเปลือกเมล็ดถ้าเราล้างออกไม่หมดไม่ต้องกังวลนะคะเราสามารถทานได้ค่ะจากนั้นเรามาปั่นให้เสด็จน้ำก่อนแช่เย็นนะคะ I've gotta trust my instincts. I know you're standing with me. Oh, I still know the way. Oh, this train is running. เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วให้เราเก็บในกล่องภาชนะที่เป็นสุญญากาศนะคะแล้วนำเข้าตู้เย็นแช่ในช่องเก็บผักนะคะผักจะอยู่ได้นานประมาณ1 อาทิตย์ค่ะแล้วทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนวิธีการปลูก Radish Microgreen อย่าลืมลองทำตามกันดูนะคะแล้วคลิปหน้านกจะปลูกอะไรฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดและพูดคุยกันได้ที่เพจ Facebook และ IG หากสนใจสั่งซื้อเมล็ด Microgreen นะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปใน About หรือคำว่าเกี่ยวกับจากนั้นกดลิงก์ไปยัง Shopee หรือ Lazada ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ